ยุคดิจิทัลที่ข้อมูลถูกนำเสนอผ่านเสียงและวิดีโอมากขึ้นอาชีพเสริมรับถอดเทปและถอดบทความจึงเป็นอีกหนึ่งโอกาสในการสร้างรายได้ที่น่าสนใจเหมาะสำหรับผู้ที่มีทักษะการพิมพ์การฟังและความละเอียดรอบคอบงานนี้สามารถทำได้จากที่บ้านโดยใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับนักศึกษาคนทำงานประจำหรือผู้ที่ต้องการรายได้เสริมโดยไม่ต้องลงทุนสูงการรับถอดเทปและถอดบทความเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการแปลงเสียงหรือวิดีโอให้เป็นข้อความตัวอย่างเช่นถอดเสียงจากการประชุมสัมภาษณ์หรือบรรยายถอดเทปพอดแคสต์หรือวิดีโอ YouTube แปลงเนื้อหาจากไฟล์เสียงเป็นเอกสารเช่นบทความหรือรายงานใครที่เหมาะกับอาชีพนี้คนที่พิมพ์ได้เร็วและแม่นยำมีทักษะการฟังและเข้าใจภาษาที่ดีมีสมาธิและความละเอียดรอบคอบเหมาะสำหรับนักศึกษาคนทำงานประจำหรือแม่บ้านที่ต้องการหารายได้เสริมรายได้เป็นอย่างไรรายได้ขึ้นอยู่กับความยาวของไฟล์เสียงและความยากง่ายของเนื้อหาค่าจ้างโดยทั่วไปอยู่ที่ 300 ถึง 1,000 บาทต่อชั่วโมงงานด่วนหรืองานเฉพาะทางเช่นกฎหมายแพทย์หรือวิทยาศาสตร์อาจคิดราคาได้สูงขึ้นอุปกรณ์ที่ต้องมีคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตหูฟังคุณภาพดีซอฟต์แวร์ช่วยถอดเทปโปรแกรมพิมพ์เอกสารเช่น Microsoft Word หรือ Google Docs วิธีหาลูกค้าสมัครทำงานผ่านเว็บไซต์ Fastwork Upwork หรือ Freelancer เสนอบริการในกลุ่ม Facebook หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ติดต่อหน่วยงานองค์กรหรือผู้ผลิตเนื้อหาโดยตรงเคล็ดลับเพิ่มรายได้ฝึกพิมพ์สัมผัสให้เร็วขึ้นใช้เครื่องมือช่วยเช่น AI Speed to Text เพื่อลดเวลาการทำงานรับงานจากลูกค้าประจำหรือองค์กรใหญ่เพื่อความมั่นคงของรายได้พัฒนาทักษะด้านการเรียบเรียงภาษาเพื่อให้ได้งานที่มีค่าตอบแทนสูงขึ้นอาชีพรับถอดเทปและถอดบทความเป็นงานที่ไม่ต้องลงทุนสูงแต่ต้องใช้ทักษะและความละเอียดรอบคอบหากฝึกฝนและมีเครือข่ายลูกค้าก็สามารถสร้างรายได้ที่ดีและต่อเนื่องได้งานนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ที่มีทักษะและพร้อมพัฒนาตัวเองหากคุณกำลังมองหางานเสริมที่ยืดหยุ่นและสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องอาชีพรับถอดเทปและถอดบทความอาจเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์คุณ